นี่ก็คือบรรยากาศในยามเช้าของมหานครแห่งผู้พักดีหรือพักตปุระนะครับก็เห็นมีชาวบ้านเอาผักมาขายมีต้นหอมมีมันฝรั่งมีพริกมีผักต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ชาวบ้านนำของมาขายผูกเป็นตลาดเล็กๆตอนเช้าขณะเดียวกันที่วัดนะครับก็จะมีการตีระฆังคนก็มาบูชาพระตั้งแต่เช้าเลยครับทุกๆเช้าตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับตั้งแต่ตี 5เราก็จะได้ยินเสียงระฆังต่างๆนะคนที่มาสักการะพระผู้เป็นเจ้านั้นนำดอกไม้นำธูปเทียนมาสักการะพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเรามารู้จักสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศเนปาลกันนะคะ ก็จะมีธงชาติ ตราแผ่นดิน ดอกโรโดเดนดอนซึ่งมีสีแดงเข้มเป็นสีประจำชาติ มีวัวและไก่ฟ้าโมนานฮิมาลัยเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเนปาลค่ะตอนนี้เราอยู่ที่มุมหนึ่งของเดอร์บาสแควร์ของเมืองบักตะปูนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมาฟังเพลงของนักดนตรีสองท่านนี้แล้วเสร็จแล้วเขาถามว่าเรามาจากไหนเราบอกว่ามาจากเมืองไทยก็ไม่เชื่อขนลุกทันทีเลยเขาร้องเพลงลอยกระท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 งกะเลนามิเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปที่จัตุรัสของช่างปั้นหม้อนะครับก็คือ Potter Square ของบางตะปูตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าทางมันไปยังไงเดี๋ยวต้องถามเข้าไปดูว่าทางมันอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวถามไปนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเลยที่บักตะปูนี่ก็จะน่ารักแบบนี้นะครับก็จะมีตรอกซอกซอยเล็กๆแล้วก็สองข้างทางก็จะมีขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็บ้านก็จะเป็นปูน 3-4 ชั้นเป็นอิฐนะครับเป็นอิฐไม่ใช่เป็นปูนเป็นอิฐทางด้านซ้ายผมนี่ก็จะเป็นมีดของพวกบูรพาครับเนี่ยทำนี้ก็คุณพ่อขาเนี่ยก็เดินกันเล่นๆแล้วก็เพนติ้งที่นี่ก็มีขายเยอะมากเนี่ยเป็นรูปต่างๆส่วนมากจะเป็นรูปภูเขาหิมาลัยเป็นของที่ระลึกแล้วก็มีภาพของเมืองต่างๆบางทีก็ไม่ให้ถ่ายเนาะเราก็แอบถ่ายไปบ้างกำลังนี่สวยงาม Can I take your photo โอเคนะอันนี้ขอเขาแล้วเขาก็ให้นะครับเดี๋ยวก็มาดูหัตถกรรมของที่นี่อย่างหนึ่งก็คือทังก้าคือการเขียนภาพลงบนผืนผ้าเป็นภาพวาดแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเขียนบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธองค์เหมือนจิตรกรรมฝาผนังในประเทศไทยแต่เขียนลงบนผ้าแทนเป็นหัตถกรรมของชาวเนปาลโดยภาพทังก้าทุกภาพเป็นงานฝีมือแต่ละชิ้นใช้เวลานาน
มีความประณีตและทนทาน สีและภาพที่เขียนจะมีความคมชัดสดใสยาวนานกว่า100 ปี ก็เป็นงานที่ละเอียดมากเลยนะครับ จริงๆ แผ่นแบบขนาด1 ฟุตคูณ1 ฟุตนี่ก็ตกประมาณ 3,000 บาทเองครับ มีเอกลักษณ์มากๆ ที่เมืองบักตะปูนี้เขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องของงานแกะสลักไม้ และตอนนี้เราก็มาพบกับเวิร์กช็อปที่หนึ่งซึ่งช่างกำลังทำการแกะสลักไม้อยู่ Adult artist? Yes งานแกะสลักไม้ เป็นงานแฮนดิคราฟต์ที่สำคัญของเมืองบักตะปู เนื่องจากสมัยก่อนเคยเป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่ ได้รับการออกแบบและมีการจัดวางอย่างสวยงาม เต็มไปด้วยผลงานชิ้นสำคัญด้านการแกะสลักไม้ อาทิเช่น งานแกะสลักไม้ลวดลายประณีตสำหรับประดับเทวาลัยใหญ่น้อยในเมืองบักตะปู หน้าต่างทั้ง 55 บานของพระราชวัง Palace of 55 Window ก็เข้าไปคุยกันมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าช่างเนี่ยทำมานานแล้วตั้งแต่อายุ 12 ฝีมือใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เป็นเสน่ห์ของที่นี่ที่มีช่างฝีมือทำโชว์แล้วก็ขายกันเลย อันนี้เราก็มาเจอร้านทำจักสารเนอะเป็นสาร What material this is? These are called jute. Jute. Yes. Especially newer people are not allowed to wear slippers or other kinds of shoes in our kitchen. So basically we use these kinds of slippers in our In kitchen. the kitchen. Yes. How much do you sell these shoes for? We're selling this for 1,000 rupee. 1,000 rupee. What do you call this shoe? Nalulakan. Again, please. Nalulakan. Nalu. Nalu means this jute, this Uh-huh. material. Yeah. And laka means Laka. Naruda. slipper Laka. or you say shoes. I see. คุณบอลอยู่ข้างหน้า เห็นไหมเรามาถูก เจอแล้ว เดินมาแป๊บเดียวนะครับจากจตุรัสเดอร์บ้าสแควร์ของเมืองบักตะปูแล้วก็มาถึงที่พอตเตอร์สแควร์หรือจตุรัสของคนปั้นหม้อ ถ้าใครพอจำได้ที่นี่ก็คือหนึ่งในฉากของภาพยนตร์เรื่อง Little Buddha นั่นเอง